The Original วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาที่โปรเจกต์โกรกค่ะร้านอาหารโกรกเป็นร้านอาหารจากราชบุรีนะคะตอนนี้เขารีแบรนดิ้งมาเป็นเชฟเทเบิลอยู่ที่ซอยสมคิดข้างเซ็นทรัลชิดลมเรื่องราวของงานดีไซน์ของร้านโกรกนี้จะเป็นยังไงตามจือไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวขึ้นภาพโกรกในอดีตก่อนนะคะแบบแปะภาพโกรกในอดีตมันจะเป็นแบบนี้โครงสร้างโกรกก่อนมันจะเป็นเหล็กกับปูนดิบๆแล้วปูนสมัยก่อนอะแกะจากบล็อกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะไม่มีความเหลาให้เรียบหรืออะไรเลยคือแบบเท็กเจอร์ดิบใช่แล้วก็เราจะขายพวกหินพวกทรายแล้วก็แร่เราก็เลยแบบรู้สึกว่าคุณจือแบบถ่ายทอดอารมณ์นี้ให้ร้านเราหน่อยสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงแบบชอบคุณจือเพราะว่าอยากให้ดูเท็กเจอร์หินอันนี้เท็กเจอร์หินอันนี้จริงๆเราเข้าใจงานเขาเรียกหินล้างหินทรายล้างหินทรายล้างอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นแบบนี้แล้วเราตกใจมากที่แบบคุณจื้อไปหาแบบมันสวยใช่ไหมที่เราได้ยังไงเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่เราโยนเรื่องหินไปให้เขาตอนแรกเรากลัวมันจะไม่แกรนแต่ว่าวันนี้แบบมันสามารถเป็นหินที่แกรนได้ก็ประทับใจมากต้องขอบคุณทีมค่ะทีมเก่งทีมนะคะได้สองตัวนี้ครับเป็นสีที่เราเลคคอมเมนต์มาแล้วก็คืออย่างถ้าตัวนี้พื้นผิวมันจะแบบลื่นกว่าตัวนี้จะดูมีเท็กเจอร์เหมือนแบบไม้จริงมากกว่าอย่างเงี้ยครับโอ้ยเยอะไม่ไหมเยอะมากนี้ตัวเดียวกันใช่ครับตัวนี้คือตัวที่อยู่ในบอร์ดแต่แอบอยากเทียบมาให้แอบอยากให้ไปคอมเมนต์ตัวนี้แล้วมีตัวไหนที่มีเท็กเจอร์อยู่ไหมคะมีอันนี้อันนี้คือเป็นอย่างนี้เลยมันจะดิบนะอ๋อสีนี้มันดีดไปกับดิบไปกับอันนี้จะเข้ากันดีนะก็ว่าตรงนี้น่าจะดีกว่าสรุปเปลี่ยนไม้ได้ครับแต่ต้องอธิบายให้คนดูก่อนว่าตูมแบบไม่ค่อยเข้าใจเรื่องลามิเนตเพราะว่าที่บ้านก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นหินอ่อนไปเลยหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เก็ตพอปรึกษาคุณจือก็เอาไม้มาให้เลือกหมดเลยว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงแล้วว่าพอเราได้เห็นสีจริงแบบนี้นะคะเราก็จะแบบสบายใจแบบโอเคเดี๋ยวมันออกมาเป็นแบบนี้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจือใส่ใจมากก็คือไม่ได้ให้ดูแค่รูปค่ะก็คือเราเอาให้จับจริงเลยว่าแบบฟิลมันจะประมาณนี้นะโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ปรับลดกันได้อะไรเงี้ยก็จะมีคำถามว่าสมมติว่าพอเดินผ่านปุ๊บสิ่งที่เห็นร้านเหมือนร้านมันแคบแล้วก็เล็กเหมือนมีไม่กี่เก้าอี้แล้วก็ทึบตันตุงก็เลยทำยังไงดีหรือว่าเราจะบังไปเลยทึบไปเลยไม่ต้องให้เห็นว่าตรงข้างในเนี้ยมันเล็กแล้วก็ตันมากนะไม่จะว่ามันจะต้องไลฟ์ฟรีเว้ยมันจะต้องเห็นกิจกรรมแบบนี้แหละคือไม่งั้นทึบก็คือยิ่งไม่เห็นคนไม่เห็นกิจกรรมไม่เห็นว่าเราเป็นร้านอาหารด้วยซ้ำจะว่าการที่เรามีซิตติ้งให้เขาเห็นแล้วก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเสิร์ฟเขาก็ยังดีกว่าที่แบบทึบไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าโกรกคืออะไรพาคุณจือไปดูข้างในเรามีประมาณ2ชั้นกับอีกครึ่งนึงกว้างขวางใช่ตรงนี้มันก็เลยแบบอยากให้มันมีอะไรที่เข้ามาแล้วรู้สึกโอดโถงมากเพราะว่าเราเปลี่ยนจากประตูทางเข้าด้านนี้อยากให้เป็นด้านนี้และอยากให้เป็นทางเข้าเป็นด้านนี้โอเคอันนี้เป็นห้องน้ำค่ะให้คุณจือดูก่อนว่าห้องน้ำใต้บันไดใช่ตอนแรกจะเอาออกดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าโกช็อตฟิลว่าห้องน้ำมันไกลมากจากตรงนี้โกช็อตฟิลใช่เพราะว่าข้างล่างมี3ห้องเป็นผู้หญิงข้างบนเป็น3ห้องของผู้ชายแล้วผู้ชายเวลาจะเข้าห้องน้ำเขาก็งงไงเพราะว่าใครจะไปรู้ผู้ชายต้องเดินขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมีอันนี้ให้งั้นเราอาจจะกั้นพื้นที่ให้เป็นแบบโฟเย่นิดนึงไม่ใช่แบบออกมาแล้วเจอกินข้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไม่อายว่าเขาเข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็บันไดนี้ก็แบบอยากเก็บไว้โอเคใช่เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยากให้แบบทำลายมันหรือเปลี่ยนอะไรห้องนี้ที่จะทำ VIP ใช่ไหมอันนี้คือชั้นลอยเนาะก็เพดานมันตามโครงหลังคาที่มันมีความแบบเฉียงต้องให้คุณจือช่วยดูว่าแบบมันเฉียงแล้วจะอึดอัดไหมต้องเป็นแบบไหนได้ค่ะไม่มีปัญหาแต่ว่าจะลองดูยังไงก็ต้องมีแบบเหมือนเคาน์เตอร์พอจะซ่อนจานช้อนแก้วจะได้ไม่ต้องเซอร์วิสไกลโอเคก็ต้องมีตู้เซอร์วิสด้วยเนาะใช่อันนี้เราจะเก็บไว้ไหมคะด้านนี้เป็นทีวีครับโอเคมันมีฟังก์ชันแต่เราต้องทำไลติ้งดีๆเนาะเพราะว่ามันดูสลัวมากเลยเดี๋ยวพาไปดูชั้น2บันไดสวยนะเนี่ยใช่บันไดอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนอันเนี้ยมันจะไม่มีรอยตกมันจะเป็นไม้ทั้งชิ้นใช่ฝ้าก็สวยอันนี้คือฝ้าเราก็จะเก็บเนาะค่ะเขามีห้องน้ำเพิ่มอีกข้างบนก็คืออาบน้ำได้เลยถ้าคุณจืออยากแช่อ่างก็คือเดี๋ยวมีอ่างให้คุณจือแช่
เดี๋ยว ก็มีแอร์มีอะไรตุ้มก็เลยว่าหรือว่าเราจะทำเป็นออฟฟิศแต่ว่าสินแสบอกว่าจุดเนี้ยห้ามคิดงานเลย เพราะว่ามันทึบมาก แต่ว่าถ้าเก็บความลับดีที่สุด เก็บเอกสาร ใช่ ได้ แต่ตรงเนี้ยตุ้มรู้สึกว่ามันสวยมากเวลาทางเข้าเพราะว่ามันดูแบบโปร่ง ดูแกรน ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะมีอะไรแบบระยะลงมาหน่อย พอเห็นภาพเพราะเป็นดับเบิลซีลิงเนาะดับเบิลวอลลุ่มมันก็แบบเล่นสเปซได้อีก โอเคฝ้านี้เราเก็บแต่เราทำสีใหม่ แล้วเราทำไฟใหม่ทั้งหมดเนาะเราอาจจะต้องรื้อไอ้โครงสร้างเนี้ยลงมาแล้วเราก็วางท่อใหม่ แล้วก็เอาน้องนี้ทำสีแล้วแปะขึ้นไปใหม่ แต่ว่าอันนี้ที่มันดูเปลือยอยู่คุณจูอยากจะปิดไหมคะ จริงๆ เห็นโครงสร้างมันก็เก๋ดีนะ แต่เดี๋ยวขอลองกลับไปดูว่าเดี๋ยวเราจะทำไลติ้งยังไงอะไรแบบเนี้ยด้วยเนาะมุมนี้เป็นมุมน่ารักได้เนาะร้านนี้จะสมมติมานั่งมันก็จะได้หลายฟิลนะหมายถึงว่าถ้าสมมตินั่งข้างล่างก็ฟิลนึงข้างบนก็ฟิลนึงอะไรอย่างเงี้ยมาได้หลายที แล้วก็ห้องนี้ถ้ามันไม่ทึบเราทำประตูให้มันโปร่งดูแบบถ้าอยากให้เขารู้สึกว่ามันเป็นห้องเกินไปอยากแบบบางทีก็เปิดจนหมดจนเหมือนมันลิงก์เป็นห้องเดียวกัน งั้นตรงนี้อาจจะเป็นเฟียมที่แบบเปิดได้ ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะจะได้แบบสุดเลยใช่ไหม สุด คะ ใช่ แล้วก็บันไดคุณจือว่าโอเคแล้วเนอะความกว้างความแบบ น่ารักมันเป็นแบบมุมอบอุ่นอยู่เหมือนมุมบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีของสีไอของเขาเดิมมันจะเป็นสีเขียวๆเดี๋ยวเราเอาตามของเราโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า before and after เราจะเป็นยังไงกันค่ะ แต่รอดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วที่เลือก Double V เพราะว่าเรื่องเทส ใช่เพราะว่าเทสไม่สอนกันไม่ได้นะคุณจือ มันเป็นแบบสไตล์ใครสไตล์มันเหมือนลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราดู Double V ดูงานแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซิกเนเจอร์อะเราก็เลยแบบเชื่อใจสุดท้ายก็ให้คุณจือดูโอเวอร์ออลให้เราเลย ได้ ใช่ เดี๋ยวไปทำกันบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาให้ดู ได้แล้ว ว่า ก็ มัน เดี๋ยว เป็นไง มาติดตามว่ามันจะเป็นยังไง before and after ค่ะ ค่ะ ตามป้าย จริงๆทางเข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ คือทางเข้าอ่ะจริงๆอยู่ด้านหน้า แต่ว่าด้วยห่วงจุ้ยแล้วก็ได้เปิดทางเข้าทางใหม่ซึ่งอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ พอเดินเข้ามาทางเดินนะคะก็เราก็จะเห็นตัวป้ายแล้วก็แมททีเรียลหลักก็คือการยิงพ่นทรายหน้างานเลย ซึ่งมันจะไม่มีรอยต่อนะคะแล้วก็มันไม่บาดมือด้วย อันเนี้ยจะเป็นแมททีเรียลสำคัญที่เรานำมาจากประวัติของโกรกค่ะโกรกเนี่ยเขาเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมกับทางน้ำและทางบก เพื่อขนแร่หินปูนทรายนะคะ ดังนั้นเราเลยเอาตัวหินน่ะจากประวัติของโกรกเนี่ยมาเป็นแมททีเรียลหลักของร้านเลย ตั้งใจที่จะให้เกือบทุกผนังอ่ะสะท้อนถึงที่มาที่ไปของตัวร้านโกรกค่ะโกรกแดงอาจจะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของราชบุรีค่ะแต่การที่เรายกแบรนด์นั้นมาอยู่ที่กรุงเทพเราเลยได้รีแบรนด์ร้านโกรกเป็นร้านโกรก1970ก็คือให้เห็นเลยว่าเขาได้ก่อตั้งแต่ปี1970แล้วเราก็ได้ออกแบบโลโก้ใหม่ให้ที่นี่ด้วยค่ะจริงๆแล้วอ่ะตัววัสดุของทางร้านก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะคะประตูทางเข้านะคะจริงๆเราก็จะเป็นแค่ตะแกรงเหล็กเนาะแต่ว่าด้วยการที่ว่าเราจะกันแอร์ไม่ให้เข้าออกด้วยก็เลยซ้อนกระจกเข้าไปอีกชั้นนึงค่ะดังนั้นทำให้เราได้ทั้งฟังก์ชันแล้วก็ได้ทั้งงานดีไซน์ที่เราอยากได้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในนะคะผ่านประตูเหล็กเข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอโถงของ reception นะคะซึ่งตัวเนี้ยเราก็ได้ทำกระเบื้องดินเผาที่ให้มาต่อกันเนาะพอเดินเข้ามาค่ะเราก็อยากจะให้มีป้ายที่สามารถมาถ่ายรูปกับเชฟหรือว่าเก็บไว้เป็นเมมโมรีได้นะคะวัสดุก็จะเป็นวัสดุเดียวกันกับข้างหน้านะคะก็คือ Trouble Stone นะคะ Trouble Stone เนี่ยคือถ้าเป็นพ่นทรายที่ไม่ใช่เป็นของยี่ห้อนี้เนาะอาจจะเป็นของไทยผิวสัมผัสมันอาจจะหยาบกว่านี้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาไว้สำหรับงานอินทีเรียแล้วก็สามารถใช้สำหรับ outdoor ได้ด้วยนะคะผิวสัมผัสมันก็ลื่นนุ่มแล้วก็ไม่บาดมือเลยนะคะเหมือนเขาเคลือบน้ำยาเข้าไปอีกรอบนึงให้มันดูเงานะแล้วก็เวลามันสะท้อนกับไฟอะค่ะมันจะเห็นรูพุนที่หินมันไม่ได้ชนกันสนิทอะค่ะเป็น texture ที่แบบสวยมากเนาะซึ่งการจัดวางซีตติ้งของที่นี่นะคะเราก็ค่อนข้างโอเพนเพราะว่าเราไม่ได้จัดโต๊ะสำหรับแบบ2ที่4ที่โดยเฉพาะเนาะอย่างวันนี้ทางร้านเขาได้รับ
เหมือนบุ๊กกิ้งแบบ10 กว่าที่มาเขาก็สามารถจัดเป็น long table ได้เลยนะคะอย่างที่เห็นใน 3D หรือว่าในดีไซน์มันก็จะถูกจัดเป็น4 ที่4 ที่แบบนี้นะคะแต่ว่าความเป็นจริงเราสามารถเคลื่อนย้ายตัวเฟอร์นิเจอร์ได้ตามแบบออเดอร์ลูกค้าเลยว่าเราจะต้อนรับแขกประมาณไหนนะคะโซนที่เรากำลังจะเดินเข้ามาจะมีเป็น partition ที่แยก seating นะคะดังนั้น2 seating เนี้ยเขาก็จะดูเป็น private มากขึ้นเนาะครั้งที่แล้วจะพาทีมมาทานเนาะก็ได้นั่งทานมุมนี้นะคะเป็นมุมที่ชิลมากๆเลยเพราะว่าเราเหมือนแบบอยู่ติดกับตัวเชลฟ์นะคะซึ่งเราตั้งใจที่จะโชว์ของที่จากราชบุรีเนาะเป็นของสะสมของเชฟเองนะคะแล้วก็เป็นเอลิเมนต์ต่างๆจากเมืองราชบุรีนะคะพอพูดถึงเมืองราชบุรีแล้วได้ยินเชฟพูดว่าวัตถุดิบต่างๆที่เอามาใช้ในร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงต่างๆก็มาจากราชบุรีหมดนะคะมันทำให้เหมือนที่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ทั้งตัวดีไซน์ทั้งคอนเซปต์ดีไซน์ทั้งที่มาที่ไปทั้งประวัติต่างๆคือมันไม่ใช่แค่ another restaurant อ่ะมันคือการ evaluate แบรนด์ที่ดั้งเดิมแล้วก็มีจุดเริ่มต้นจากต่างจังหวัดพอเข้ามาในเมืองปรับตัวแบรนด์ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็เข้ากับตลาดของกรุงเทพที่เขาก็ค่อนข้างเหมือนแบบจริงจังกับการทานอาหารนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกมื้อแล้วก็ด้วยโลเคชันเองอ่ะที่เราอยู่กลางแบบวิทยุเลยก็คืออยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลชิดลมมันก็เป็นโลเคชันที่แบบพรีเมียมมากๆมันก็จะทำให้ตัวแบรนด์นะอัพแวลูขึ้นไปอีกนะคะดังนั้นการที่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ดูสภาพโดยรอบว่าดีไซน์เราจะต้องไปไกลขนาดไหนเราจะดั้งเดิมได้ขนาดไหนและเราจะไปให้หรูได้ขนาดไหนนะคะพอหาบาลานซ์ตรงกลางได้ว่าโอเคเราจะไม่ดิบขนาดนั้นนะเข้าใจว่าหินดินปูนทรายเราต้องมาแต่เราคงต้องมีแบบเล่น lighting design เพื่อให้มันดูทันสมัยแล้วก็เหมือนชูสัจจะวัสดุให้มันเด่นขึ้นด้วยนะคะจริงๆบ้านหลังนี้ก็มีของดีมาอยู่เยอะเหมือนกันจริงๆตัวฝ้าเขาก็ให้ตัวไม้มาแล้วเนาะเราแค่มีการขัดและปรับสีให้มันดูอ่อนลงเป็นสีที่มันเข้ากับแบรนดิ้งมากขึ้นแล้วเราก็มีการเลือกไม้โซนนี้ให้มันเข้ากับของเดิมด้วยถ้าทุกคนเห็น before after เนาะก่อนหน้านี้จะไม่มีโซนนี้เลยนะคะโซนนี้ก็คือทำขึ้นมาใหม่ติดแอร์ขึ้นมาใหม่นะคะส่วนตรงนี้มันเป็นของเดิมทั้งหมดเราก็รักษาแม้กระทั่งแบบพัดลมก็ใช้ของเดิมแบบโคมไฟก็ใช้ของเดิมเนาะดังนั้นเราก็ค่อนข้างเคารพกับสถานที่เนาะว่าสิ่งที่มากับบ้านแล้วมันดีอยู่แล้วเราก็เก็บไว้นะคะอะไรที่แบบสามารถพัฒนาต่อได้เราก็พัฒนาไปอีกนะคะส่วนตัวเก้าอี้อะค่ะเราก็เลือกสีให้เป็นสีโทนเข้มก็คือเป็นสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะคะสิ่งที่เราเลือกสีมาก็คือมาจากแม่น้ำแม่กลองนั่นแหละก็คือเราเอาสีมาจากแม่น้ำตัวท้องแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นสีเข้มๆออกเทาๆหน่อยนะคะดังนั้นการเล่นสีวาไรตี้ของมันคือไม่ได้เป็นสีเทาทั้งหมดหรือไม่ได้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดมันทำให้เห็นความ playful ของ space มากขึ้นนะคะแล้วก็จานรองด้วยมันก็แบบสีให้เข้ากันเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดก็มาจากราชบุรีเนาะจือก็รู้สึกว่าทุกอย่างทุกเอลิเมนต์น่ะเชฟได้ใส่ใจมากๆเราในฐานะดีไซเนอร์ที่ทำงานร่วมกับเชฟอะค่ะเราก็ดึงตรงนี้มาเล่นด้วยนะคะอย่างท็อปโต๊ะเราก็ทำเป็นท็อปโต๊ะไม้เนาะซึ่งเป็นท็อปไม้จริงนะคะตัวเสาซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นเสาที่ไม่ได้แคลดดิ้งเป็นไม้เนาะเราก็แคลดดิ้งเป็นไม้ให้หมดอีกโซนหนึ่งที่จะอยากจะพูดถึงก็คือโซนเซอร์วิสนะคะตัวนี้ก็สั่งทำพิเศษขึ้นมานะคะให้เข้ากับบ้านก็จะเป็นฟังก์ชันไว้เก็บพวกช้อนนะคะจุดที่เป็นเซอร์วิสจะมีจุดตามโซนมุมต่างๆดังนั้นถ้าใครจะออกแบบร้านอาหารก็อย่าลืมจุดเซอร์วิสนะคะซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมากๆสำหรับร้านอาหารจริงๆหลังห้องนี้เราได้ซ่อนห้อง private ไว้นะคะแต่ว่าเขากำลังจัดโซนเพื่อที่จะรับแขกเนาะเราก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวจะขึ้น floor plan ให้ดูนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงกลางร้านแหละซึ่งกลางร้านเดินเข้ามาทางขวาค่ะจริงๆเป็นบาร์ซึ่งบาร์หันหน้าออกไปหน้าบ้านแปลว่าถ้าใครมาโกรกจะเห็นบาร์ก่อนนะคะแล้วควรเดินมาข้างๆแล้วก็เดินเข้าจากด้านข้างแทนนะคะหลังจากห้อง private แล้วนะคะเราก็จะมาห้องครัวนะคะครัวที่อยู่ตรงนี้นะคะจะเป็น open kitchen ซึ่งลูกค้าสามารถนั่งดูเชฟทำอาหารได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่สามารถเป็นบานเลื่อนเนาะแล้วก็ส่งอาหารผ่านจากตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนด้านในตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้เนาะเพราะว่าเขาทำงานกันอยู่ถ้าทุกคนเห็นจากรูป before ก็คือเราสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะบิวใหม่ทั้งหมดแล้วก็แม้กระทั่งพื้นเนี่ยเราก็คือยกระดับพื้นขึ้นมาให้มันเท่า
ากับบ้านส่วนด้านบนนะคะทุกคนอาจจะเห็นเป็นชั้นวางของเนาะซึ่งจริงๆอ่ะมันหลอกตานิดนึงคือจือติดกระจกไว้จริงๆด้านในอ่ะเสียงดังมากแต่เสียงมันไม่เล็ดลอดออกมาข้างนอกเลยนะคะเราอยากจะโชว์อินกรีเดียนทั้งหมดที่จะมาจากราชบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาต่างๆเครื่องเทศต่างๆเนาะซึ่งอันนี้เราก็ใส่ขวดโหลเพื่อไว้สำหรับโชว์อย่างเดียวเลยถ้าดูแล้วเหมือนข้างในจะสามารถหยิบได้เนาะแต่จริงๆคือไม่สามารถหยิบได้นะคะก็จะเป็นการ protect กลิ่น protect เสียงจากครัวไม่ให้ออกมาข้างนอกนะคะจะดีใจมากเลยว่างาน operation ของครัวเขาแบบเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็สามารถ operate แล้วก็สามารถทำอาหารได้อย่างอร่อยมากๆจือมาชิมแล้วก็หวังว่าถ้าเทปนี้ออกไปทุกคนชื่นชอบดีไซน์จือก็อาจจะมาลองทานอาหารที่นี่ได้นะคะเดี๋ยวจือจะพาทุกคนไปห้องลับค่ะจริงๆมันเป็นห้องใต้บันไดซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นห้องน้ำน่ากลัวอันนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เรารีโนเวทเรียบร้อยแล้วก็เป็นห้องน้ำแบบน่ารักมากเราได้คอสตอมตัวซิงค์นะคะขึ้นมาเนาะตัวเนี้ยมีความลึกไม่ถึง30 เซนเองแต่ว่าเราก็ยังสามารถวางทิชชู่ล้างมือได้อย่างสบายนะคะกระเบื้องที่เราใช้นะคะก็จะเป็นกระเบื้องลำปางนะคะเป็นแคลดดิ้งสีเข้มซึ่งไหลมาจากด้านนอกนะคะตรงพื้นเราก็ได้ปูโมเสกสีดำไว้นะคะมันทำให้เป็นล้ออันหนึ่งอันเดียวกันก็คือผนังลงมาที่พื้นนะคะแล้วก็ตัวกระจกบานใหญ่เนี่ยมันช่วยทำให้พื้นที่มันดูไม่อึดอัดออกมาหน้าห้องน้ำเพื่อไม่ให้คนเห็นว่าเราแบบออกมาจากห้องน้ำขนาดนั้นเนาะไม่ได้จมครึ่มขนาดนั้นก็จะมี partition แบบกั้นไว้นะคะทุก partition ที่เราดีไซน์สำหรับงานนี้นะคะจะมีการซ่อนไฟแบบ up light ก็คือเป็นซ่อนไฟแบบส่องจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อที่จะได้เห็นลาย texture ของสีของไม้ขึ้นไปนะคะการซ่อนไฟแบบนี้มันช่วยทำให้ partition มันดูมีมิติมากขึ้นมีแสงและเงาแล้วก็ไล่สีของตัวไม้เข้าไปอย่างสวยงามนะคะมันอาจจะถ่ายรูปไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ mood and tone มันจะได้เหมือนอยู่โรงแรมนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำ strip light อยู่ด้านบนนะคะเวลาถ่ายรูปแบบแสงมันจะเข้าหน้าถ่ายรูปจะสวยมากแต่มันก็จะแยงตานิดนึงแล้วก็มันจะไม่ได้ feeling ที่เราตั้งใจที่ให้ดูลึกลับอยากให้มันดูมืดๆหน่อยนะคะจริงๆอันเนี้ยมันไม่ได้เพื่อแสงสว่างแต่มันเพื่อ up light สิ่งที่เราต้องการให้มันเด่นขึ้นค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปต่อนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้าน2 ชั้นนะคะระหว่าง2 ชั้นมีชั้นลอยด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะตัวบันไดเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนอกจากขัดสีแล้วก็ทำสีใหม่นะคะแล้วก็มีการใส่ไฟในตามขั้นด้วยให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะห้องนี้เป็นห้อง private ที่เราใส่บานเฟียมเข้าไปข้างในนะคะก็คือสามารถปิดเป็นห้อง private ได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าใครมาสักประมาณ 8-10 ท่านก็สามารถจองห้องนี้ได้นะคะห้องนี้เราตั้งใจทำเป็น texture wall ค่ะตั้งใจที่จะสะท้อนคอนเซปต์ของคำว่าดินก็คือเราเอาเหมือนแบบดินมาโปะเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมี texture สักๆนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็น seating เหมือนคล้ายๆ long table นะคะเราก็มีติดทีวีด้วยนะคะเผื่อใครแบบอยากร้องเพลงหรือใดๆนะคะตัวหน้าต่างทั้งหมดเรายังคีปไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำแค่ทาสีเท่านั้นนะคะตัว lighting เราเพิ่ม track light เข้าไปนะคะแล้วก็ยังคงไฟที่เป็นพัดลมอันเนี้ยของทุกๆจุดที่เขาให้มานะคะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเซอร์วิสด้านล่างนะคะที่เราจะไว้เก็บของพวกจานชามแล้วก็ช้อนซ่อมต่างๆนะคะห้องนี้ก็จะประมาณนี้เนาะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแต่ว่าก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่สามารถเป็นห้อง private ได้เนาะเราขึ้นไปชั้น2นะคะชั้น2ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่คงความเดิมของบ้านไว้อยู่เยอะเลยเพราะว่าเราใช้ฝ้าเดิมเลยนะคะแต่ว่าเราเสริม lighting เข้าไปอย่างที่จือบอก lighting ที่เราใส่เข้าไปมันทำให้ mood and tone ของที่เนี่ยมันดูหรูหรามากขึ้นนะคะ lighting design สำคัญมากๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ที่เนี่ยมันดูสวยดูแบบอบอุ่นดูละมุนก็คือต้นไม้ต้นนี้ค่ะต้นไม้โอลีฟนะคะเราเป็นต้นไม้ใหญ่มากที่เอาขึ้นมาชั้น2เนาะแล้วก็มันเป็นมุมที่ทำให้บรรยากาศข้างบนมันไม่แห้งค่ะอย่างข้างบนก็เหมือนกันนะคะก็คือการวางโต๊ะอาหารก็ค่อนข้างฟรีโฟลว์เหมือนกันก็คือสามารถจัดเป็นกลุ่มหรือจัดเป็นแค่4ที่หรือจัดเป็นครอบครัวเป็นมุมใครมุมมันได้เลยนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะคือเขาจัดเป็น long table นะคะเพื่อเตรียมสำหรับกลุ่มเนาะด้านบนยังใช้ดีเท
ลเดียวกับข้างล่างนะคะก็คือ up light เนาะในบางมุมของชั้น2อะค่ะจะพยายามที่จะใส่ฟังก์ชันโซฟาเข้าไปเพื่อที่จะให้คนที่มานั่งอะค่ะรู้สึกรีแลกซ์เนาะเราแบบไม่ได้เร่งให้เขาทานหรือว่าอยากให้เขารู้สึกว่าอยู่ในบ้านจริงๆนะคะแล้วเขาสามารถแบบ enjoy อาหารไปแล้วก็รีแลกซ์คุยกับเพื่อนไปแบบนี้เนาะอันนี้คือสิ่งที่จืออยากจะให้เขาเป็นสำหรับชั้น2เนาะข้างล่างอาจจะดู formal หน่อยแต่ข้างบนจะอยากให้มันออกโทนรีแลกซ์อย่างที่เห็นแบบมีต้นไม้มีแบบการดิมไฟให้มันดูมืดๆนิดนึงแล้วก็การที่มันมีโซฟาเนี่ยแหละเหมือนเป็นสิ่งที่จืออยากจะสร้าง experience ให้กับลูกค้าค่ะโคมไฟที่เรานำมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะก็ออกแนว industrial ซึ่งเหมาะกับสไตล์ของร้านนี้เลยนะคะเราจะมีวอลแลมที่เป็นไส้ไฟแบบนี้นะคะติดตามผนังต่างๆถ้าใครสังเกตเห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นโคมไฟอันใหม่ของเราเลยนะคะโอเคจือจะพามาดูโซนสุดท้ายนะคะซึ่งจือตั้งใจที่จะทำเป็นซีตติ้งใหญ่ๆแบบนี้ค่ะโซนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถเห็นทุกโต๊ะของร้านนี้ได้เลยนะถ้าใครอยู่โซนนี้ก็ถือว่า VIP มากๆนะคะก็ค่อนข้างปลอดโปร่งเนาะเพราะว่าด้านบนเราก็โชว์สตรัคเจอร์ของร้านนะคะแต่ว่า cladding ไม้เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะใหม่เนาะแล้วตัว lighting design อะค่ะมันช่วยทำให้เห็นสตรัคเจอร์สวยมากจือชอบมุมนี้มากเลยนะคะนี่ก็จะเป็น recap เล็กๆน้อยๆนะคะที่จืออยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับร้านอาหารร้านโกรกร้านนี้นะคะเป็นงานรีโนเวทบ้านหลังเก่าแล้วมาทำเป็นร้านอาหารหรูใจกลางเมืองแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะตอนที่ร้านเปิดจะพาทีมมาทานข้าวเพื่อเลี้ยงขอบคุณทีมนะคะก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งที่เราได้ริมรสอาหารจากเชฟจากราชบุรีแล้วก็เรื่องราวจากราชบุรีทั้งหมดนะคะก็หวังว่าโปรเจกต์นี้จะส่งเสริมความเป็นไทยในรูปแบบใหม่นะคะในสไตล์ W หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะที่จึงมาทำรายการนี้นะคะจะตั้งใจที่จะยกระดับอุตสาหกรรมการออกแบบค่ะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของงานออกแบบเนาะว่ากว่างานออกแบบ1งานจะออกมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะทุกคาเฟ่ที่คุณไปทุกร้านอาหารที่คุณกินทุกโรงแรมที่คุณไปนอนนะคะอยากให้รู้ว่ามันมาจาก hard working ของพวกเรานะคะหวังว่าทุกคนจะอิ่มเอมกับดีไซน์วันนี้นะคะครั้งหน้าจะพาไปดูงานของ W Space ที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย